ประเทศไทยมี7ประจันบานอเมริกามีซีลทีม6รัสเซียมีสเปซนาร์ดสหราชอาณาจักรมีเทนหรือประเทศอังกฤษเองก็มีหน่วย SAS ที่โคตรโหดกระโดดยิงเช่นเดียวกันสวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Savage Channel ช่องเล่าเรื่องอันดับสุดท้ายของประเทศเล่าเพียว EP นี้ภูมิใจเสนอหน่วยปฏิบัติการพิเศษ SAS หรือ Special Air Service หน่วยพิฆาตจากอากาศสู่ภาคพื้นผู้จะเปลี่ยนให้ค่ำคืนของผู้ก่อการร้ายกลายเป็นคืนสุดท้ายที่จะมีโอกาสได้อยู่หายใจโดยเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นยังไงอะไรทำไมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเชิญคุณผู้ชมทุกท่านล้อมวงกันเข้ามารับชมรับฟังเรื่องราวมันๆต่อไปนี้พร้อมกันได้เลยครับคำเตือนโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับปี 1941 ทั่วทั้งโลกต้องเผชิญกับภัยคุกคามจากกองทัพนาซีที่สุดแสนจะอับปีของพี่เตี้ยหนวดจิ๋มนามว่าอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ซึ่งต้องการจะแผ่อิทธิพลและขยายดินแดนอาณาจักรไร้ที่ 3ซึ่งเป็นรัฐปกครองเผด็จการเบ็ดเสร็จให้ครอบคลุมพื้นที่ไปทั่วทั้งโลกด้วยเหตุนี้เหล่าประเทศที่ไม่เห็นด้วยจึงหันไปจับมือกันร่วมเป็นพันธมิตรเพื่อขัดขวางไม่ให้อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ค้นฟ้าคว้าดาวได้สำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้นั่นจึงทำให้เหตุการณ์บานปลายจนสุดท้ายก็กลายมาเป็น World War II อย่างที่เรารู้จักกันในเวลาต่อมาโดยจุดเริ่มต้นของหน่วย SAS หรือ Special Air Service ซึ่งเป็นทีมรบพิเศษสังกัดกองทัพบกแห่งสหราชอาณาจักรนั้นได้ถือกำเนิดเกิดขึ้นมาในช่วงต้นของสงครามซึ่งเป็นช่วงที่ลูกพี่ใหญ่ของฝ่ายพันธมิตรอย่างประเทศอังกฤษถูกกองทัพของฮิตเลอร์เข้าโจมตีจากทุกทิศทุกทางเพื่อในช่วงต้นของสงครามนั้นบิ๊กทีอย่างอังกฤษอเมริกาแล้วก็โซเวียตยังไม่ได้หันมาจับมือกันนะครับเนื่องจากประเทศมหาอำนาจอย่างอเมริกาในตอนนั้นก็เสยปานหมาทำเป็นวางท่าไว้อยู่ตรงกลางประมาณว่าแล้วแต่สูกูบ่ฮู้กูว่าแล้วไม่รู้ด้านโซเวียตเองก็เจอชุดใหญ่ไฟกระพริบเนื่องจากถูกกองทัพเยอรมนีบุกเข้าไปจนถึงใจกลางสตาลินกราดทำให้เหล่ากองทัพแดงต้องเปิดอาลาดหนีลงไปซ่อนตามหลุมหลบภัยใจกลางเมืองและในขณะที่รูปเกมกำลังได้เปรียบกองทัพนาซีเยอรมันก็ฉวยโอกาสนี้เปิดเกมบุกอย่างต่อเนื่องด้วยการเคลื่อนผลเข้าโจมตีตะวันออกกลางโดยมีเป้าหมายหลักก็คือการยึดครองประเทศอียิปต์ซึ่งถือเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญในการรบครั้งนี้เป็นอย่างมากด้านประเทศอังกฤษที่เคยแต่รับบทผู้ร้ายในยุคล่าอาณานิคมมาตอนนี้วันนี้เวลานี้พวกพี่ๆแห่งแดนผู้ดีก็ได้พลิกบทบาทครั้งสำคัญภายใต้การนำของชายร่างทวมที่มีนามว่าเชอร์ชิลล์โดยทันทีที่เชอร์ชิลล์ได้รับรายงานจากหน่วยข่าวกรองว่าไอเตี้ยหมาตื่นฮิตเลอร์นั้นมาส่งกองทัพไปโจมตีอียิปต์ซึ่งหากไอหนวดจิ๋มมันยึดอียิปต์ได้สำเร็จก็จะเกิดเหตุการณ์โดมิโนเอฟเฟกต์ที่จะส่งผลให้กองทัพของฝ่ายอักษะเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะในสงครามโลกครั้งนี้อย่างเบ็ดเสร็จด้วยเหตุนี้เชอร์ชิลล์จึงมีคำสั่งด่วนถึงทางกองทัพแห่งสหราชอาณาจักรว่าให้ฝ่ายเสนาธิการรีบระดมหัวสมองหาวิธีการไม่ว่าจะยังไงอะไรทำไมก็แล้วแต่ที่จะเป็นการหยุดยั้งไม่ให้การยึดครองอียิปต์ของฮิตเลอร์สำเร็จโดยสถานการณ์ในช่วงเวลานั้นหากเปรียบเทียบประเทศอังกฤษเป็นคนคนหนึ่งก็ต้องบอกเลยว่าคนคนนี้กำลังเผชิญอยู่ในช่วงชีวิตที่โคตรจะบัดซบที่สุดประมาณว่าเกิดกระเสียเมียก็ป่าหมาก็เห่าด้วยว่าเหล่าประเทศพันธมิตรที่มีอยู่น้อยนิดต่างก็ทยอยโดนกองทัพนาซีเยอรมันพิชิตไปทีละรายสองรายแถมไม่ไหวพวกเขายังถูกโจมตีจากฝูงบินทิ้งระเบิดของกองทัพนาซีที่ขยันทำ OT บินมาทิ้งระเบิดทั้งเช้าทั้งเย็นไม่ว่างเว้นให้พักให้ผ่อนกันเลยสำหรับโจทย์ที่ฝ่ายเสนาธิการแห่งกองทัพสหราชอาณาจักรได้รับมาจากวินสตัน เชอร์ชิลล์นั้นคงจะเป็นเรื่องยากหากจะให้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์เนื่องจากสถานการณ์ในตอนนั้นจริงอยู่ว่าฮิตเลอร์เลือกใช้ฝูงบินทิ้งระเบิดในการโจมตีอังกฤษแทนที่จะเป็นการยกพลขึ้นบกเพื่อปิดบัญชีรีพอร์ตให้สิ้นซากแต่ถึงอย่างนั้นทางกองทัพอังกฤษจะคงสถานะกำลังพลเอาไว้แค่พวกต่อต้านอากาศยานแล้วส่งพวกหน่วยรบกำลังพลส่วนใหญ่ไปช่วยอียิปต์รับมือการโจมตีของพวกเยอรมันนั่นก็ใช่เรื่องเนื่องว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ดีร้ายจะชิบหายกันทั้งประเทศด้วยเหตุนี้หลังจากหารือประชุมปรึกษาวางแผนยุทธการการผ่านไปหลายชั่วโมงแต่จนแล้วจนรอดกองทัพอังกฤษก็ยังไม่ได้บทสรุปสักที
กระทั่งร้อยเอกเดวิดสเตอร์ลิงผู้บังคับกองร้อยของหน่วยพลลมแห่งกองทัพบกอังกฤษได้เสนอไอเดียที่สุดแสนจะบ้าบอคอพ่อขึ้นมาในที่ประชุมนั่นก็คือการจัดตั้งหน่วยเฉพาะกิจขึ้นมา1หน่วยโดยมีกำลังพลเพียง 40-50 นายเพื่อให้ง่ายต่อการเคลื่อนย้ายเข้าไปยังที่หมายซึ่งวิธีการเคลื่อนย้ายนั่นก็คือการส่งทางอากาศหรือการโดดร่มนั่นเองแต่แทนที่จะโดดร่มลงอียิปต์เพื่อช่วยกองทัพอียิปต์รับมือเยอรมันสเตอร์ลิงกลับเสนอให้ส่งหน่วยรบพิเศษที่ว่าลงไปยังหลังแนวข้าศึกเพื่อทำการแทรกซึมและโจมตีไม่ให้พวกกองทัพนาซีมันรู้ตัวและแน่นอนว่าหน่วยเฉพาะกิจที่จะจัดตั้งขึ้นมาเพื่อปฏิบัติภารกิจนี้จะต้องมีเขาเป็นผู้นำภารกิจเท่านั้นทางฝ่ายเสนาธิการของกองทัพอังกฤษในทีแรกที่ได้ยินแผนของสเตอร์ลิงพวกเขาก็คิดว่าคงไม่มีโอกาสจะสำเร็จแต่ในเมื่อมันไม่มีแผนการอื่นที่ดีกว่านี้สุดท้ายร้อยเอกสเตอร์ลิงจึงได้รับมอบหมายให้เป็นผู้นำในปฏิบัติการครั้งนี้โดยสมาชิกของทีมเฉพาะกิจนั้นสเตอร์ลิงได้คัดเอามาจากเหล่านักรบพลร่มที่มากประสบการณ์ในกองร้อยของเขาเองซึ่งแต่ละคนนั้นก็มองตารู้ใจกันหมดเนื่องจากได้ทำการรบเคียงบ่าเคียงไหล่กันมาเป็นเวลายาวนานและหลังจากรวบรวมคนได้พร้อมของก็พร้อมจึงได้มีการตั้งชื่อหน่วยขึ้นมาภายใต้โค้ดเนม for Special Air Service หรือหน่วย SAS นั่นเองโดยภารกิจแรกของ SAS นั้นพวกเขาได้ลักลอบโดดร่มลงหลังแนวข้าศึกซึ่งข้อดีของการใช้หน่วยปฏิบัติการที่มีจำนวนคนไม่เยอะนั่นก็คือพวกเขาสามารถลักลอบหลบเรดาร์โดยไม่เป็นเป้าสายตาของพวกเยอรมันจนสามารถโดดร่มทางยุทธวิธีลงยังพิกัดเป้าหมายได้สำเร็จจากนั้นหน่วย SAS ก็ได้ทำการรบแบบกองโจรโดยการแทรกซึมเข้าโจมตีหน่วยทหารเยอรมันไปทีละหน่วยไม่นานพวกศัตรูก็ล่ำลือไปต่างๆนานาถึงความน่ากลัวของหน่วยรบหน่วยนี้เนื่องจากหน่วยทหารนาซีที่ถูก SAS เข้าโจมตีไม่เคยมีใครรอดชีวิตกลับมาบอกเล่าเรื่องราวของหน่วยนี้ได้ชัดเจนสักคนนั่นจึงทำให้เรื่องราวของพวก SAS ยิ่งมีความขลังขึ้นไปใหญ่ด้วยเหตุนี้ไม่นานกองทัพนาซีที่บุกอียิปต์ก็เริ่มหวาดกลัวจนขาดขวัญและกำลังใจในการต่อสู้ก็คิดดูว่าพวกที่อยู่ข้างหน้าพอหันหลังกลับมาทีไรเพื่อนก็หายไปทีละคนแล้วใครมันจะไม่กลัวล่ะครับและเมื่อนักรบขาดขวัญกำลังใจในที่สุดกองทัพนาซีเยอรมันก็ต้องถอดใจยอมล่าถอยไม่ยึดอียิปต์ด้วยความสำเร็จในครั้งนี้ชื่อเสียงของหน่วย SAS ถึงกลายเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้ฝ่ายสัมพันธมิตรและเป็นการทำลายขวัญกำลังใจของฝ่ายอักษะไปในเวลาเดียวกันทางกองทัพอังกฤษที่ตระหนักแล้วว่าศักยภาพของ SAS นั้นสูงขนาดไหนพวกเขาจึงทำการเพิ่มขนาดหน่วยขึ้นเรื่อยๆจากระดับหมวดก็ขึ้นเป็นกองร้อยจากกองร้อยก็ขยายขึ้นเป็นกองพันโดยภายใต้โค้ดเนม SAS พวกเขามีรูปดาบปลายปืนที่ติดปีกเป็นตาโลโก้พร้อมกับคำขวัญของหน่วยที่ว่า Who dare win ที่แปลว่าผู้ที่มีความกล้าเท่านั้นที่จะได้รับชัยชนะและด้วยวิธีการลบที่บ้าระห่ำไม่กลัวตายของหน่วย SAS นั่นจึงทำให้ผู้นำสูงสุดของพวกนาซีอย่างอดอล์ฟฮิตเลอร์ถึงกับขั้นประกาศว่าหากใครจับหน่วยทหารหน่วยนี้ได้ให้รีบฆ่าทิ้งทันทีและเมื่อเวลาล่วงเลยผ่านไปผลสุดท้ายกองทัพนาซีเยอรมันก็พ่ายแพ้สงครามในภาพรวมโดยภารกิจสุดท้ายของหน่วย SAS ก็คือการเข้าปลดอาวุธหน่วยทหารเยอรมนีในประเทศนอร์เวย์และจากนั้นหน่วยของพวกเขาก็ถูกยุบลงซึ่งถือเป็นการปิดฉากและสิ้นสุดบทบาทในสงครามโลกครั้งที่ 2ไว้แต่เพียงเท่านี้และเรื่องราวปฐมบทจุดกำเนิดหน่วยรบพิเศษหน่วย SAS ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับแต่หากใครที่ยังไม่จุใจและต้องการที่จะเสพเรื่องราวของพวกเขาต่อยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใบมะกรูดพริกแห้งหอมแดงกระเทียมกระดิ่งให้เรียบร้อยนะครับแอดมินจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปซึ่งบอกได้เลยว่าเรื่องราวของหน่วย SAS หลังยุคสงครามโลกครั้งที่ 2เนี่ยทั้งโหดทั้งกระโดดยิงกว่าเดิมแน่นอน
วยลุกขึ้นเร็วสิไปเร็ว และสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมมาแนะนำติชมหรือมาพูดคุยกันที่คอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยนะครับ สุดท้ายสุดแอดมินก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับและสวัสดีครับ เจอกันใหม่วันหน้าวันที่แอดไม่บ้าและไม่เมาด้วยครับ